ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มีเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลมารีวิวให้ชมนะครับเป็น Nescafe Dolce Gusto นะครับเป็นรุ่น Genio S Plus เครื่องชงกาแฟโมเดลนี้หน้าตาแบบนี้เขามี3รุ่นนะครับจริงๆเขามีค่อนข้างหลากหลายนะผมก็ดูแหละว่าจะซื้อรุ่นไหนดีก็มาเจอรุ่นที่คิดว่าคุ้มที่สุดก็คือ Genio S Plus นะครับไม่ต้องไปถึงรุ่นท็อปก็คือรุ่น Touch ก็ได้แล้วก็ควรจะเป็นรุ่นที่กลางๆมีฟังก์ชันครบก็ได้รุ่นนี้ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลอยู่รุ่นนี้รุ่น S Plus น่าจะดูคุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับฟังก์ชันหลักๆของเขาก็คือตรงนี้เลยครับใช้ชงกาแฟแบบแคปซูลจริงๆแล้วเครื่องชงกาแฟแบบ Nescafe เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2โมเดลใหญ่ๆนะครับก็คือ Nespresso แล้วก็ Dolce Gusto นะครับ Dolce Gusto ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่แคปซูลคนละแบบนะครับเป็นที่นิยมพอสมควรแล้วก็สไตล์การเอาแบบกาแฟเขาจะไม่เหมือนกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับหลายๆท่านที่เคยชงกาแฟน่าจะพอทราบดีผมเป็นมือใหม่เหมือนกันนะยังไม่เคยใช้เครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลก็เลยถือโอกาสเอามารีวิวให้ชมแบบสั้นๆเลยนะครับผมก็จะใช้เองอาจจะมีคลิปต่อเนื่องซึ่งเป็นคลิปวิธีใช้งานแต่ตอนนี้ก็คือเอามาแกะกล่องให้ชมนะครับสำหรับกรณีที่คุณจะซื้อนะมีหลายร้านพอสมควรผมเลือกร้านที่ผ่านมาทางแบรนด์ T-File นะครับ T-File ครับซึ่งเขาเป็นดิสติบิวเตอร์ก็จะมีการรับประกันอยู่2ปีเนี่ยนะครับตามอุปกรณ์พวกนี้นะผมจะใส่ลิงก์ของร้านค้าไว้ให้ใต้คลิปสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับตอนนี้ราคาลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ 2,000 ไปปลายถึง 3,500 บาทละจากราคาป้ายนะครับอยู่ที่ 5,900 นะสำหรับฟังก์ชันของรุ่นนี้ก็คือตัวนี้เป็นออโตเมติกนะครับสามารถที่จะมีเอสเพรสโซ่บูทก็คือได้กาแฟที่หอมกลุ่นรสชาติดีเป็นฟังก์ชันพิเศษของเขานะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิของน้ำได้ชงกาแฟได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับมีอีโคโหมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นมีระดับน้ำที่สามารถเลือกได้ตามขีดซึ่งเขาจะบอกอยู่แล้วในแคปซูลว่าใช้น้ำกี่ขีดนะครับแรงดัน15 บาร์แล้วก็สามารถที่จะชงกาแฟไซส์ XL ได้นะครับตามนี้นะโดยทั่วไปการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากนี่คือลักษณะของกาแฟของเขาที่เขาออกแบบมาสามารถใช้งานได้รสชาติตามนี้จริงๆก็ไม่ได้มีดีเทลอะไรมากมายครับด้านหลังเป็นข้อมูลสินค้านะครับเป็นสินค้าจากประเทศจีนเช่นเดิมแล้วก็ข้อมูลอื่นๆลักษณะการใช้งานแล้วก็หน้าตาข้อมูลอื่นๆตามนี้ครับไม่ได้มีข้อมูลพิเศษอะไรนะครับหน้านี้ก็มีเท่านี้กล่องของเขามาแบบนี้บางๆนะครับเขาก็แพ็คมาแบบนี้เลยสำหรับการสั่งซื้อในช่วงนี้คุณจะได้กาแฟแคปซูลซึ่งเป็นแรนดอมนะคือที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นแคปซูลของ Espresso Roast ทั้งกล่องเลยมีอยู่12แคปซูลนะครับตามนี้ลักษณะแคปซูลก็ทั่วๆไปนะครับที่คุณเคยใช้อยู่แล้วตัวนี้เป็นของ Starbucks นะตัวแคปซูลจะมีบอกนะครับว่าในการชงกาแฟต้องใช้น้ำกี่ขีดก็ปรับที่เครื่องให้ตามนี้นะครับอุปกรณ์ในกล่องจะมีตัวเครื่องเป็นเครื่อง Dolce Gusto ลักษณะก็ไม่ใหญ่มากนะครับสังเกตที่มือผมนะตอนแรกผมคิดว่าจะใหญ่กว่านี้แต่เล็กๆนิดเดียวเองสามารถจุน้ำได้ประมาณ 0.8 ลิตรนะครับก็ชงได้ประมาณ 3-4 แก้วขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราใช้กับกาแฟแต่ละชนิดแท้งใส่น้ำด้านหลังบริเวณนี้คุณถอดแท้งออกมานะครับจะมีจุกที่เป็นลักษณะปิดแบบนี้เขาจะจัดการเองพอคุณใส่น้ำแล้ววางสลักเขาจะเด้งออกที่เป็นโอริงนะครับใส่น้ำแล้วก็วางลงไปจากนั้นปิดฝาเท่านี้เลยครับแล้วก็วางไว้นิ่งๆนะครับส่วนด้านหน้าก็จะมีฟังก์ชันต่างๆมีระดับน้ำนะครับตัวนี้เป็นตัวหมุนนะหมุนเพื่อปรับระดับน้ำแล้วก็บริเวณนี้เป็นปุ่มในการกดชงกาแฟตรงนี้เป็น Espresso Boost ตรงนี้เป็นอุณหภูมิของน้ำแล้วก็ไฟขนาด XL กาแฟขนาดใหญ่สุดตรงนี้เป็นฟังก์ชันทำความสะอาดตะกันของตัวเองนะครับเท่านี้เลยตัวปลั๊กมาดีครับสายใหญ่แล้วก็ตัวหัวปลั๊กดูแข็งแรงตรงนี้มีเว้าด้วยส่วนตรงนี้เป็นขากลมครับแล้วก็สายไฟค่อนข้างใหญ่อยู่ในระดับโอเคนะครับแรงดัน15 บาร์ถือว่าเท่ากับเครื่องชงกาแฟมาตรฐานพวกดัชเชสพวกเครื่องชงกาแฟอื่นๆนะครับชิ้นที่2ครับเป็นถาดรองนะครับถาดรองจะเป็นสแตนเลสแต่สินค้าใหม่เขามี
ติดกันคราบมาให้ด้วยเราต้องแกะออกนะครับตัวนี้นะพอแกะออกก็จะเป็นสแตนเลสแท้สวยๆเงาๆแบบนี้เลยแล้วก็ประกอบเข้าไปครับอยู่แบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปด้านหน้าต้องใส่รอยแบบนี้นะนี่นะครับโอเคต้องดูว่าแก้วจะใส่ได้ไหมถ้าเกิดไม่ได้คุณก็อาจจะต้องวางลงด้านล่างแบบนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของแก้วนะครับ2แบบนะสำหรับขั้นตอนการใช้งานเครื่องชงกาแฟ Nescafe Dolce Gusto นะครับรุ่นนี้เป็น Genio S Plus ก็เริ่มง่ายๆเลยเติมน้ำด้านหลังครับเขามีขีดแม็กด้วยนะคุณเติมให้แม็กเลยก็ได้นะครับโอเคนี่นะครับเขาจะมีขีดแม็กอยู่ตรงนี้ถ้ามองจากด้านนอกจะเห็น MAX นะครับตอนนี้เป็นกลับด้านอยู่หลังจากเติมน้ำแล้วก็ปิดฝานี่คือพร้อมใช้แล้วนะครับค่อนข้างง่ายการใช้งานนี่ถือว่าสะดวกมากเลยเขาจะไม่ได้สวมแน่นมากนะครับเขาวางไว้เฉยๆต้องระวังด้วยนะตอนยกเนี่ยต้องจับแน่นๆนะครับหลังจากที่เสียบไฟเสร็จแล้วเราสามารถกระตุ้นเริ่มใช้งานได้โดยการหมุนครับหมุนวงแหวนตรงเนี้ยหมุนย้อนกลับก็ได้นะหมุนย้อนกลับเขาก็จะอยู่ที่น้ำ1 ขีดนะครับตอนนี้คือไฟกระพริบอยู่เครื่องยังไม่พร้อมใช้งานนะครับก็รอก่อนเราสามารถหมุนปรับระดับน้ำได้ตรงนี้คือระดับน้ำสัมพันธ์กับระดับน้ำของแคปซูลนะครับตรงนี้คือระดับน้ำเขาใช้1 ขีดนะครับคุณก็ปรับเป็นระดับ1 ขีดคือหมุนคลายออกนะครับถ้าหมุนเข้าเหมือนปิดขวดจะเป็นการเพิ่มระดับน้ำคลายออก1 ขีดนะครับเท่านี้เองก็พร้อมใช้งานตอนนี้ไฟหยุดแล้วนะครับอุณหภูมินิ่งแล้วก็พร้อมใช้งานถ้าเกิดว่าคุณต้องการปรับระดับน้ำสูงสุดเป็นขนาด XL คุณก็ปรับหมุนมาที่นี่นะครับคุณก็ปรับกลับมาพร้อมใช้ตัวนี้เป็นการเริ่มชงกาแฟนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นชงกาแฟนะครับอันดับแรกคุณจะต้องล้างเครื่องซะก่อนนะครับวิธีล้างเครื่องก็สามารถทำได้ง่ายๆหมุนเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็หมุนน้ำไปที่สักเบอร์2หรือเบอร์3ก็ได้ครับแล้วก็กดเหมือนชงกาแฟนะครับแต่ในเครื่องเนี่ยคุณจะต้องใส่ตัวอุปกรณ์ของเขาที่แถมมาเป็นแค่กลวยรองน้ำเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่แคปซูลนะแค่นี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับเป็นการปั๊มวอร์มปั๊มแล้วก็ล้างฝุ่นสกปรกที่อยู่ในเครื่องออกก่อนนะครับเท่านี้เขาก็จะปล่อยน้ำทิ้งเป็นน้ำร้อนนี่แหละครับโอเคนี่คือเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็อยู่ที่คุณว่าจะใช้แก้วกาแฟแบบไหนถ้าเป็นแก้วเล็กแบบนี้ก็จะต้องปรับฐานขึ้นมานะครับเอาฐานขึ้นมาวางด้านบนตรงนี้แล้วก็ถอดตัวฐานรองสำหรับใส่แคปซูลออกมานะครับแบบนี้เลยหลังจากนั้นเอาแคปซูลเข้ามาใส่นะครับจริงๆแคปซูลสามารถใส่ด้านไหนก็ได้เขาเป็นทรงกลมรูปกลวยนะครับถ้าต้องการสวยก็ใส่หันหน้าออกมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ใส่แคปซูลเข้าไปตามปกตินะครับโอเคหลังจากพร้อมแล้วก็ปิดเครื่องครับปิดฝาเขาจะเจาะแคปซูลและพร้อมใช้งานนะครับมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างผมจะโชว์ให้ดูสังเกตดูไหมครับเวลาที่เราใส่แคปซูลเข้าไปเขาจะมีการจิ้มผมลองดูนะจริงๆคุณก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดชงกาแฟเลยแต่ผมเนี่ยอยากรู้ว่าเขาทำอะไรบ้างเขามีปักไอ้น้ำเข้าไปเขาก็จะพ่นไอ้น้ำเข้าไปตรงนี้นะครับผมกลับเข้าไปเหมือนเดิมตำแหน่งเดิมนะผมไม่มีการหมุนนะไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ทดสอบโอเคเนี่ยครับพร้อมใช้งานถัดมาถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนอุณหภูมิคุณสามารถกดตรงนี้ได้นะครับกดจะเป็นน้ำเย็นน้ำอุ่นอุ่นมากแล้วก็อุ่นมากอีกนะครับประมาณนี้นะสามารถที่จะกดวนไปได้นี่คือปิดเย็น1นะครับ2 3 4เหมือนมี4ระดับนี่คือถือว่าร้อนสุดแล้วนะครับถ้าเกิดต้องการทำเมนู Espresso Boost นะครับเป็นการเพิ่มความหอมกาแฟเป็นฟังก์ชันเฉพาะของเครื่องนี้นะครับก็กดปุ่มที่นี่รู้สึกว่าเราจะไม่สามารถปรับน้ำให้เยอะกว่า3 ขีดได้1 ขีดก็ได้นะครับหรือ3 ขีดได้เท่านี้
ปรับน้ำขึ้นอีกไม่ได้นะครับหลังจากนั้นก็เอาภาชนะมาใส่จริงๆผมต้องการแค่หนึ่งนะเอาภาชนะมาวางนะครับเสร็จแล้วก็กดเริ่มต้นนี่นะครับเขาวอร์มก่อนนิดนึงนะครับรอสักครู่นี่คือเอสเพรสโซ่บูสต์ระดับน้ำเบอร์1นะครับกลิ่นหอมมากๆถือว่าเรียบร้อยแล้วครับการทำเอสเพรสโซ่บูสต์1ช็อตระดับน้ำเบอร์1นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดไฟนิดนึงผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราให้ชงกาแฟระดับน้ำกลางๆแบบนี้การใช้พลังงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะกดเลยนะครับทิ้งเอาไว้เลยนะนี่นะครับมาดูการใช้กำลังไฟเมื่อสักครู่ 1,500 วัตต์ครับเขาจะปรับไปเรื่อยๆนะครับสังเกตดูเขาก็จะปั๊มออกมาสูงสุด 1,500 วัตต์ช่วงแรกในตอนเพิ่งทำความร้อนแต่พอเริ่มนิ่งๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะลงมาที่ประมาณ300อยู่ในช่วง 1,000 วัตต์กับประมาณ500 วัตต์นะครับขึ้นลงนะไม่นิ่งนะครับโอเคประมาณนี้แล้วเขาจะลดระดับน้ำลงมาเรื่อยๆนะครับสังเกตดูนะตอนแรกอยู่ขีดบนตอนนี้ลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็ถาดกาแฟจะเต็มแล้วนะครับรู้สึกว่าแก้วเล็กไปแค่ทดลองนะครับโอเคถ้าต้องการหยุดก็กดปุ่มนี้หยุดแล้วนะครับประมาณนี้นะนี่คือการทดลองนะครับหลังจากที่ชงกาแฟเสร็จแล้วนะครับเมื่อคุณจะทิ้งแคปซูลคุณก็สามารถที่จะเปิดได้เลยแต่ก็มีแนวคิดนะถ้าเกิดว่าคุณชงหลายคนมีแคปซูลหลายแบบแนะนำให้ปรับระดับน้ำไปที่เบอร์1นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณชงคนเดียวหรือไม่ก็กาแฟรูปแบบเดียวก็คงเอาไว้ตรงนั้นก็ได้เผื่อลืมนะครับเราจะได้ไม่ต้องปรับระดับน้ำให้ยุ่งยากนะครับหลังจากนั้นก็เปิดช่องใส่แคปซูลครับดึงถาดแคปซูลออกมานะครับก็จะเห็นเป็นแบบนี้สามารถที่จะเอาแคปซูลไปทิ้งได้เลยนี่นะครับจะมาเป็นรูปแบบนี้ไม่เลอะนะครับถือว่าค่อนข้างออกแบบมาได้ดีทำความสะอาดง่ายกว่ารุ่นที่เป็นก้านชงถือว่าเยี่ยมครับก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเท่านี้ก็ถือว่าพร้อมใช้ครั้งต่อไปแล้วนะครับด้วยปริมาณน้ำที่อยู่ในแท้งผมใช้ไปนิดเดียวเองคิดว่าถ้าใช้ระดับน้ำประมาณนี้น่าจะได้สัก5แก้วเห็นจะได้นะครับก็โดยรวมโอเคดีกำลังไฟก็ไม่ได้กินเยอะเขากินไฟแป๊บเดียวเองนะครับถือว่าน่าใช้นอกจากนี้เขาก็มีเอกสารมาให้นะครับเป็นเอกสารเกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้นนี่นะครับเป็นสเต็ปต่างๆการหมุนการกดปุ่มเริ่มใช้งานแล้วก็การทำเมนูต่างๆนะครับเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่แล้วก็คาปูชิโน่ไอซ์นะครับตามนี้มีหลายๆวิธีการทำเอสเปรสโซ่บูสต์แล้วก็การเลือกอุณหภูมิแต่ละแบบเขาก็จะมีแนะนำไว้ให้นะครับคุณดูคู่มือเองได้นะการใช้งานก็มีเท่านี้นะครับเอามาให้ชมสั้นๆเร็วๆโดยรวมการชงกาแฟแบบแคปซูลก็ถือว่าสะดวกขึ้นเยอะนะครับเร็วด้วยแล้วก็ทำความสะอาดน้อยลงกว่าเดิมจากเดิมที่ต้องทำความสะอาดทั้งภาชนะทั้งก้านชงกาแฟแล้วก็ล้างตะกันอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะตอนนี้คือตัวแคปซูลเองเนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับน้ำจะผ่านแคปซูลแล้วก็ออกมาเป็นกาแฟให้เราโดยที่ไม่ได้ผ่านชิ้นส่วนของเครื่องชงกาแฟมากมายนักนะครับทำให้พวกตะกันหรืออะไรพวกนี้น้อยลงกว่าเดิมนะครับโดยส่วนตัวคิดว่ามีเครื่องนี้แล้วน่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานหลังจากที่ใช้งานเครื่องนี้สัก1เดือนอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเท่านี้ท่านใดมีคำถามหรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ